nak pergi nak ada tiga tu. Nak pergi beli mani buat buka puasa ini. Beli apa? Nak pergi beli buah kai wang. Alu, bola kewan dah mungkin nak cabang 3 kali kita buat TV. Payuh dah awak ah. Tak payah balik pakai sikit. Buat pun mudah, sedap lagi. Tu. Marilah kita buat. Assalamualaikum สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพวกเรา2 คนนะคะกับพี่ สวัสดีค่ะ และก็พี่เอริดานะคะกับรายการทิปแอนด์ทิปค่ะวันนี้รายการของเรานะคะก็จะมีเป็นตอนพิเศษนั่นก็คือ ตอน ทัวแล้วแต่ฉันนะคะวันนี้เราก็จะมาสอนการทำบัวลอยไข่หวานซึ่งเมนูนี้นะคะน้องๆสามารถที่จะทำเองได้ที่บ้านเป็นเมนูง่ายๆทำไม่ยากเลยค่ะ โอ้โหแบบนี้ก็สามารถทำของหวานเวลา11 ตอนเย็นได้เลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วพี่โพดี้เมนูนี้สามารถทำได้ง่ายมากแล้วก็ส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะคะ ส่วนผสมจะมีอะไรบ้างนะคะเรามาดูกันเลยค่ะที่เราดูส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะเราก็จะนวดแป้งให้เข้ากันดีจนเนื้อแป้งไม่ติดมือนะคะ แล้วก็เราก็จะแบ่งแล้วก็มาผสมสีอีกทีนึงนะคะ ต่อไปนะคะเราก็แบ่งแป้งมาเป็น3 ส่วนนะคะ เพื่อที่เราจะมาผสมสีแรกก็คือเราจะผสมเป็นสีแดงนะคะนิดเดียวพอนะคะเดี๋ยวมันจะแดงเกินไปหยดหนึ่งแล้วก็นวดแป้งให้สีมันเข้ากันนะคะเดี๋ยวเราก็จะโรยแป้งนะคะ เพื่อที่เราจะปั้นแป้งนะคะ แล้วก็เรามาใส่ในนี้ก่อนที่เราจะไปต้มในน้ำนะคะ
ใบเตยเพื่อให้มันกลิ่นหอมสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นอย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการทิปแอนด์ทริคค่ะทุกวันอาทิตย์และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจวิทยาการเรียนรู้ปัตตานีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ